ครับผมคุณผู้ชมนะครับที่เห็นกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่แสงกระสือนะเป็นระบบ Soft Start นะครับซึ่งผมได้เซตไว้หมดแล้วนะครับเป็นหม้อแปลงชนิดที่1นะครับเป็นหม้อแปลงชนิดที่เข้า1ออก1นะครับเนื่องจากว่าเวลามันเข้า1ออก1เนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีไฟมากพอนะครับที่จะย้อนกลับเข้าไปให้ VCC นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าระบบ Soft Start เนี่ยนะครับเขาทำงานยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ IC Standby นะครับแทบทุกตัวนะครับถ้าเป็นระบบที่รับไฟสูงเข้ามาเนี่ยแล้วสตาร์ตตัวเองได้เนี่ยนะครับข้างในเขาเนี่ยนะครับจะมีระบบ Soft Start นะครับหรือ Start Up Cell นะครับระบบ Start Up Cell คืออะไรนะครับผมจะยกตัวอย่างนะ IC ตัวนี้ก็คือเบอร์ ICE 3BR 4765 JZ นะครับตัวนี้นะผมจะอธิบายตรงนี้นะครับเนื่องจากว่า Data Sheet เขาเนี่ยเขามีข้อมูลเยอะนะครับมีข้อมูลให้เราอ่านเยอะนะครับผมก็เลยจะหยิบยกตัวอย่างนะครับมาให้พอเข้าใจง่ายๆนะครับพอเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับตัวนี้ก็คือไฟ300นะไฟ300โวลต์นะครับวิ่งเข้ามานะครับวิ่งเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นอินดักเตอร์เหนี่ยวนำนะที่เขาเขียนแบบนี้จริงๆมันเป็นแบบนี้นะสัญลักษณ์เขานะครับเป็นอินดักเตอร์นะครับที่ขดเนี่ยขดล้อมรอบแกนโลหะนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวงจร Snubble นะครับ Snubble ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะวงจร Snubble เนี่ยนะครับมีไว้ก็เพื่อป้องกันไฟกระชากนะครับไม่ให้ไฟกระชากหม้อแปลงเนี่ยแล้วไฟล้นข้ามมาอีกฝั่งได้อาจจะทำให้โหลดฝั่งนี้เสียหายได้นะวงจร Soft Start ก็คือนะครับเมื่อไฟ300เนี่ยนะครับวิ่งเข้ามานะครับในสเต็ปแรกเลยนะผ่านขดลวดหม้อแปลงนะครับแล้วก็จะวิ่งลงมาตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็วิ่งเข้ามาที่ไหนครับมาที่ Start Up Cell นะครับและส่วนหนึ่งก็มาที่ไหนครับส่วนหนึ่งก็มาที่นะครับมาที่หน้า MOSFET ตรงนี้นะครับข้างในตัว IC ตัวเนี้ยนะครับก็จะมี MOSFET ต่ออยู่นะครับ MOSFET ต่ออยู่แต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะยังไม่เกิดการสร้างสัญญาณตรงนี้นะครับจะยังไม่มีการกระชากแต่อย่างใดนะครับพอไม่มีการกระชากเนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่สั่นสะเทือนไฟก็ยังข้ามไปไม่ได้นะครับไฟก็ยังข้ามไปไม่ได้นะคราวนี้ระบบ Start Up Cell เนี่ยเขาจะเป็นระบบที่มีสตาร์ตตัวเองได้ก่อนนะครับเขาจะค่อยๆสตาร์ตตัวเองออกมานะครับโดยการส่งกระแสไฟฟ้าอยู่ประมาณสัก 0.9 นะครับ 0.9 มิลลิแอมป์นะครับเขาจะส่งออกมาเรื่อยๆนะครับคราวนี้ Start Up Cell เวลามันส่งมาเนี่ยเห็นไหมครับมันต่ออยู่กับขาอะไรอยู่ต่ออยู่กับขา VCC นะครับก็คือไฟเลี้ยงก็จะมาชาร์จอยู่ที่ตัวเก็บประจุตัวนี้นะเติมมา 0.9 เติมไปเรื่อยๆพอเติมไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นครับก็จะเกิดแรงดันนะครับตอนแรกเนี่ยแรงดันก็จะกลายเป็น0โวลต์อยู่นะครับตอนแรก VCC เนี่ยขา VCC เนี่ยจะยังไม่มีไฟนะครับตอนแรกจะกลายเป็น0โวลต์อยู่พอ Start Up Cell ได้รับไฟ300เข้ามา Start Up Cell นะครับจะค่อยๆสร้างมิลลิแอมเล็กๆเนี่ยนะครับวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะไปเก็บประจุไว้ที่ C นะครับพอเก็บประจุไว้ที่ C เก็บไปเรื่อยๆนะครับเก็บไปจนผ่าน10โวลต์10โวลต์เนี่ยมันก็ยังไม่ทำงานนะจนไปถึงครับจนไปถึงเท่าไหร่นะครับจนไปถึง18โวลต์ก็จะเข้าข่ายเงื่อนไขของเขานะครับนี่เห็นไหมครับเงื่อนไขของเขาก็คือนะครับแรงดันนะครับจะต้องมีมากกว่า18โวลต์นะครับแรงดันจะต้องมีมากกว่า18โวลต์วงจรตรงนี้ internal bias เนี่ยถึงจะมีได้นะครับเงื่อนไขของเขานะทำไมผมถึงรู้ว่านะครับแรงดัน VCC เนี่ยตรงนี้นะแรงดันขาไฟเลี้ยงเนี่ยถึง18โวลต์แล้วเขาถึงจะทำงานก็เพราะว่าผมอ่าน Data Sheet ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับบางครั้งเนี่ยการอ่าน Data Sheet เนี่ยเราเห็นว่าไม่สำคัญแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราอ่านลึกๆแล้วเนี่ยเราจะพบเงื่อนไขการทำงานที่ซับซ้อนมากนะครับเงื่อนไขตรงนี้คืออะไรนะครับอันนี้เขาบอกว่า Start Up Cell is biased นะครับ and start to charge external capacitor external capacitor คือตรงไหนครับ external capacitor ก็คือตัวนี้นะเขาเรียกว่าตัว capacitor ก็คือตัวเก็บประจุนั่นแหละนะครับตัวนี้นะตัวนี้นะครับตัวนี้นะตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะชาร์จไปเรื่อยๆนะครับชาร์จไปเรื่อยๆของเขาก็คือเขาจะชาร์จครั้งละ 0.9 มิลลิแอมป์มันจะมีกระแสนะครับที่ส่งผ่านออกมาเนี่ย
0.9 มิลลิแอมป์นะครับจาก Start Up Cell เมื่อ VCC ถึงขีดสุดนะครับจนถึงแรงดันที่ 18 โวลต์ VCC จนถึง 18 โวลต์เนี่ยนะครับ VCC ถึง 18 โวลต์เนี่ยการไบอัสในวงจรเนี่ยนะครับจะเปิดออกการไบอัสวงจรคืออะไรก็คือ MOSFET ได้รับการไบอัสนั่นแหละพอ MOSFET ได้รับการไบอัสปั๊บจะเกิดแรงสั่นสะเทือนออกมาที่หม้อแปลงนะครับเราก็จะเห็นไฟ LED เนี่ยติดแบบนี้นะครับตัวนี้นะอันนี้ก็คือ internal bias มันทำงานแล้วนะครับแสดงว่าวงจร flyback converter เนี่ยตอนนี้เริ่มที่จะทำงานได้ผลแล้วแต่มันขาดอะไรไปนิดเดียวนะครับแต่มันมีข้อแม้ครับเขาจะ internal bias ตรงเนี้ยที่เขาทิ่มเนี่ยเขาจะทิ่มไปแป๊บเดียวเท่านั้นเองทิ่มไปแป๊บเดียวนะครับจากนั้นก็จะเกิดการสั่นสะเทือนหม้อแปลงพอสั่นสะเทือนหม้อแปลงตรงเนี้ยก็จะมีไฟอัตโนมัติพอค่อยๆมีไฟปั๊บมันจะเริ่มค่อยๆผ่านไดโอดมาค่อยๆมาชาร์จอยู่ที่ตัวเก็บประจุครับค่อยๆมาชาร์จอยู่ที่ตัวเก็บประจุจนถึง18โวลต์จนถึง18โวลต์ใหม่เขาจึงจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็จังหวะที่เขาเริ่มชาร์จประจุนะครับมันก็จะไม่เกิดการไบอัสใช่ไหมพอไม่เกิดการไบอัสหลอด LED ก็ไม่สว่างพอ1 วิเนี่ยมันก็มีพลังงานมากพอนะครับที่จะสั่นสะเทือนหม้อแปลงตรงนี้ให้เกิดสนามพลังได้ตอนนี้ผมต่อ LED เนี่ยอยู่ทางขดลวดฝั่งนี้อยู่นะตอนนี้ LED ที่เพื่อนๆเห็นสว่างกระพริบเนี่ยนะครับคือผลที่ได้จากการสั่นสะเทือนหม้อแปลงขนาดเล็กด้วยแรงดัน VCC 18 โวลต์ที่มิลลิแอมป์น้อยๆก็คือเขามีพลังงานแค่นั้นเองเขาตัว IC เขามีพลังงานที่จะเลี้ยงตัวเองได้แค่นั้นเพราะฉะนั้นเขารออะไรนะครับการที่เขาจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพได้นะครับเขาจะต้องรอให้หม้อแปลงที่แยกขดมานะครับจากเข้า1เนี่ยออก2นะครับพอสั่นสะเทือนครั้งต่อไปเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้คือสั่นสะเทือนแล้วนะสั่นสะเทือนปั๊บมันจะเกิดไฟข้ามมาฝั่งนี้ได้พอสั่นสะเทือนปั๊บไฟจะข้ามมาฝั่งนี้ได้นะครับพอข้ามมาฝั่งนี้ได้ LED ก็จะสว่างจังหวะเนี้ยตอนที่เขาสั่นสะเทือนนี่แหละแล้วเขาก็จะหายไปจังหวะที่หายนี่คืออะไรครับจังหวะที่หายคือการไบอัสสิ้นสุดแล้วการไบอัสสิ้นสุดแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่า VCC ตอนนี้เขายังไม่มีไฟที่มาเติมได้เพราะอะไรครับเพราะว่า Start Up Cell มันไม่ใช่ระบบสตาร์ทที่จะสตาร์ทตัวเองตลอดเวลาเขาเอาไว้สตาร์ทตอนที่เริ่มแรกโปรแกรมมาครั้งที่1เขาไว้สตาร์ทตอนนั้นพอสตาร์ทปั๊บ internal bias จาก bias MOSFET นะครับ internal bias จาก bias MOSFET ตรงนี้ก็จะเกิดการกระชากลงกาวกระชากปั๊บเนี่ยปั๊บประมาณสัก 60,000 ครั้งกระชากเนี่ยประมาณ 60,000 ครั้งต่อวิปั๊บพอปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้เกิดการเกิดสนามพลังก็จะเหวี่ยงข้ามฝั่งไปฝั่งนี้นะครับสนามพลังก็จะไปเกาะฝั่งนี้ได้พอไปเกาะปั๊บก็จะเกิดไฟฟ้ากระแสสลับตรงนี้ก็จะข้ามไดโอดไปก็จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรง LED ก็จะสว่างนั่นเองนะครับแล้ววงจรนี้ตอนนี้เราขาดอะไรอยู่นะครับตอนนี้เราขาดตรงนี้ครับเรายังไม่ได้ทำตรงนี้นะเราจะต้องเอาหม้อแปลงชนิดที่หม้อแปลงแบบเข้า1ออก3หรือหม้อแปลงแยกขดเนี่ยนะครับทรานส์ฟอร์เมอร์เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนชนิดของหม้อแปลงพอเปลี่ยนชนิดของหม้อแปลงเสร็จปั๊บเราจะต้องวางไดโอดตัวหนึ่งนะครับเพื่อเรียงกระแสจากนั้นถามว่าเราจะต่อเข้าตรงนี้เลยไหมเสี่ยงเกินไปนะครับเพราะว่าตรงนี้แรงดันสูงสุดที่เขาทำงานได้คือ25โวลต์เท่านั้นเองถ้าเกิน25โวลต์เนี่ยเขาอาจจะล็อกดาวน์การทำงานหรือไม่ทำงานเลยเราจะต้องมีการทำ internal bias ด้วยการเซลล์ bias โดยใช้ทรานซิสเตอร์เข้ามานะครับใช้ตัว Zener diode นะครับเพื่อควบคุมแรงดัน bias อยู่ที่ประมาณสัก20โวลต์นะครับเขาก็จะทำงานดีนะอยู่ประมาณ20โวลต์นะครับตอนนี้ผมยังขาดตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมไปทำอันนี้ผมก็คืออธิบายการ soft start ก่อนนะครับจากนั้นเราจะไปทำอะไรเราจะต้องไปทำระบบเติมไฟตรงนี้ตอนที่เขาสั่นเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เอาไฟฟ้าแล้วเอาไฟฟ้าที่เกิดจากการสะสมพลังงานเนี่ยตรงนี้เอามาเติมให้กับตัว CVCC หรือ C เก็บประจุอยู่ที่หน้าขา VCC เราเรียกว่า CVCC นะครับ CVCC เนี่ยนะครับ capacitor VCC เนี่ยพอเก็บประจุได้เนี่ยมันก็จะเกิดการทำงานด้วยตัวของมันเองแล้วตัวระบบStart Up Cell เนี่ยนะครับเขาก็จะหยุดการทำงานด้วยตัวของเขาเองนะครับเพื่อเป็นการที่จะถนอมการทำงานเขานั่นเองนะครับทบทวนนะตอนแรกเนี่ยนะครับทบทวนอีกนิดนึงนะครับตอนแรกที่ได้ไฟ300มาเนี่ยนะครับ
ระบบstart up cell นะครับหรือระบบ soft start นะครับจะสร้างกระแสไฟฟ้าอยู่ประมาณสัก 0.9 มิลลิแอมหรือ 1 มิลลิแอมสร้างไปเรื่อยๆนะครับมาสะสมจนแรงดันตรงนี้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่เพิ่มขึ้นเป็น 18 โวลต์นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 18 โวลต์เนี่ยพอ 18 โวลต์ปั๊บเข้าขายเงื่อนไขเขาจะเกิด duty cycle ขึ้นไปที่ MOSFET นะครับไปที่ MOSFET นะที่ MOSFET ปั๊บจะเกิดการกระชาก 60,000 ครั้งต่อวิทิมเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดการสะสมพลังงานตรงนี้ไฟก็จะวิ่งข้ามฝั่งไป LED ก็จะสว่างแบบที่เห็นนี่นะ LED สว่างนะครับจากนั้นตัวหม้อแปลงอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีการสะสมพลังงานมาเหมือนกันนะครับมาชาร์จอยู่เก็บประจุไว้ที่ 4ให้แรงดันมีค่าเต็มประมาณสัก20 โวลต์นะครับให้แรงดันมีค่าเต็มสัก20 โวลต์ไม่เกิน25เขาก็จะสามารถสตาร์ทด้วยตัวของเขาเองได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวงจรนี้ยังไม่ครบนะเดี๋ยวผมพาไปวัดไฟก่อนไฟซอฟต์สตาร์ทเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปวัดนะครับ IC ที่ผมจะพาวัดนะครับก็คือจุดที่ผมจะพาวัดก็คือขา7นะขา7เนี่ยนะครับเขาจะได้ไฟนะครับเขาจะได้ไฟจาก Start Up Cell มาในตอนแรกนะในสเต็ปที่1เนี่ยนะครับมาชาร์จเก็บประจุไว้ที่ 4ก็จบกระบวนการที่เก่านะแบบนี้นะครับ4ขั้วบวกนะครับเขาจะสร้างไฟมาประมาณสัก1มิลลิแอมนะครับ1มิลลิแอมนะสร้างมาเรื่อยๆเนี่ยมาเก็บประจุไว้นะครับที่ 4เมื่อถึง 18 โวลต์ internal bias จะทำงานพอทำงานปั๊บจะเกิดการสั่นสะเทือนหม้อแปลงนะเดี๋ยวผมพาไปวัดที่ขา7นะขา VCC เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันสัมพันธ์กันนะครับมันสัมพันธ์กันกับตัวเจ้าหลอด LED นะเมื่อกี้เราเปิดนานไปนะครับมันกระพริบนานไปนะครับลองวัดไฟดูไฟออกไหมนะครับโอ้ไฟออก27นะครับแสดงว่า LED ขาดนะครับ LED ขาดนะ LED ช็อตแล้วนะครับเพราะว่าเปิดเป็นเวลานานนะครับผมใช้ตัวนั้นทานนะไปดูระบบ Soft Start นะครับวัดไฟพุ่งเป็น2เห็นไหมครับแล้วก็ตกไปนะครับพุ่งตกผมใช้ตัวนั้นทานนิดนึงนะครับอันนี้คือระบบ Soft Start นะครับเมื่อตรงนี้นะครับเขาเริ่มเก็บประจุได้ถึง18 โวลต์เนี่ยเขาจะทำงาน1ครั้งพอทำงาน1ครั้งปั๊บเราจะมีโอกาสในการเติมไฟนะครับเข้าขา VCC นะครับก็ด้วยหม้อแปลงแยกขดนะครับเราจะต้องหาหม้อแปลงนะครับที่แยกขดมานะครับหม้อแปลงที่แยกขดนะเพื่อมาเติมไฟเข้า C เนี่ยนะครับก็จะให้เขามีโอกาสได้ที่จะไฟจนถึง18 โวลต์จนถึง25 โวลต์การสั่นสะเทือนหม้อแปลงเนี่ยถึงจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับประมาณนี้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปวัดไฟนะครับเดี๋ยวผมขอจัดกล้องนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมซูมนะครับขา1คือฝั่งนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8นะเพื่อนๆดูนะเห็นไหมชาร์จ1ครั้งแล้วก็หล่นลงไปแล้วก็เริ่มชาร์จใหม่เห็นไหมครับเขาเริ่มชาร์จใหม่ชาร์จจนถึง18เห็นไหมพอถึง18ปั๊บ LED ติดเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆดูมิเตอร์ตามนะพอชาร์จลงเนี่ยเขาจะ internal bias 1ครั้งนะครับพอเต็ม18ปั๊บพอชาร์จ1ครั้งประจุมันก็จะหมดมันก็จะเริ่มชาร์จใหม่จนถึง18เห็นไหม17จุด17จุดกว่ามันก็ถึง18พอถึง17จุดกว่าน่ะก็คือ18แล้วเพราะว่ามิเตอร์เขาตอบสนองช้านะครับดูมิเตอร์ตามนะครับพอถึง18นะครับ17 16 17 18 18ปุ๊บเกิดการสั่นสะเทือน1ครั้งการสั่นสะเทือน1ครั้งจนประจุเขาคลายลงนะครับจังหวะที่เขาซอฟต์สตาร์ทนี่แหละนะครับเป็นจังหวะที่ประจุนะครับจะต้องออกจากหม้อแปลงนะครับเพื่อไปเติม VCC ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับหลังจากที่เขาตอนที่เหนี่ยวนำเนี่ยจังหวะที่เขาเหนี่ยวนำตอนที่แสงสว่างติดตรงนี้แหละนะครับเขาจะเกิดการเหนี่ยวนำอย่างรุนแรงเลยครับตรงนี้นะ 60,000 ครั้งต่อวิที่จะเกิดพลังงานนะครับเริ่มไปเลี้ยงไฟสแตนด์บายได้แต่ว่าเขาทำงานได้แค่ช่วงสั้นๆนะครับ Start Up Cell นะเขาทำงานได้แค่ช่วงสั้นๆเขารอให้ใครนะครับเขารอไฟมาเติมเราจะต้องเอาหม้อแปลงน่ะที่เข้า1ออก2นะครับออกฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ออกไปฝั่งนี้ด้วยพอออกไปฝั่งนี้ด้วยเนี่ยนะครับเขาก็จะไปเติมนะครับไปเติมประจุพอเติมประจุให้เยอะเกิดอะไรขึ้นครับการไบอัสข้างในนะครับก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะเดี๋ยวผมขอไป
เตรียมหม้อแปลงนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันต่อนะประจุลดประจุเพิ่มไปจนถึง18พอเพิ่มถึง18ปั๊บอินเทอร์นอลไบอัส1ครั้งปั้งแล้วก็หล่นลงมาแรงดันตกลงมาอินเทอร์นอลไบอัส1ครั้งแรงดันตกลงมาจากนั้นเรามาวัดขาฟีดแบ็กดูนะครับฟีดแบ็กเนี่ยเห็นไหมครับตอนที่ IC เขาทำงานปกติเนี่ยนะครับที่ยังไม่เกิดการดึงเนี่ยเขาจะมีไฟอ้างอิงอยู่ที่5โวลต์เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นมันรอให้ฟีดแบ็กมาดึงนะรอให้ฟีดแบ็กมาดึงเนี่ยให้ดึงลงกราวพอดึงลงกราวเนี่ยก็จะเกิดการเหนี่ยวนำตามสูตรของหม้อแปลงตัวนั้นนะครับแรงดันก็จะออกตามที่เขาต้องการนะครับประมาณนั้นนะครับจุดตรงนี้คืออะไรนะครับจุดตรงนี้คือ R sense นะครับเขาใช้ R sense ตรงนี้นะ R sense นะครับ R ตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก2.2 โอห์มนะ 2.2 โอห์มหรือ 0.5 โอห์มนะโดยประมาณนะครับ0.5 นะครับโอห์มก็เดี๋ยวเรามาทำต่อนะครับก็เดี๋ยวผมไปเตรียมหม้อแปลงนะครับเตรียมหม้อแปลงแล้วก็เตรียมหม้อแปลงแยกขวดจากนั้นก็จัดวงจรในการเติมประจุลงไปอีกนะครับเราจะได้ดูการIC ตัวเนี้ยนะได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไหมเราจะได้รู้กันนะครับประมาณนั้นขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ